สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาคุยกันถึงเรื่องเลนวิซิเลนนะครับที่เป็นเมาส์ EFR นะครับก็สำหรับเลนวิซิเลนนะครับเป็นเลนของไมกี้นะครับเป็นค่ายเดียวกันนะครับแล้วล่าสุดนะผมเห็นเขาออกเมาส์ EFR มานะครับแล้วเขาออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะผมเห็นแล้วผมก็มาแล้วนะก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับในการเลือกซื้อเลนในราคาที่มันไม่ได้สูงมากนะครับคือผมเห็นที่เขาออกเลนมานะครับมีตัว 35f2 55 1.885f 1.8 แล้วก็มีตัวที่มันเป็นระดับโปรนะคือตัว 85f 1.4 ตัวโปรนะครับและผมก็แอบเห็นอยู่ว่ามันมีตัว 1.4 ตัว Mark II มาด้วยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 19,000 ถึง 20,000 นะครับกดค้นรถเนี่ยล่าสุดที่ผมไปเห็นมาคือมันจะอยู่ประมาณสัก 16,000 ถึง 17,000 นะครับทั้งตัว Mark 1 Mark II นะครับคือผมเนี่ยดูของร้านเทพกัจเจ็ตแล้วผมก็ไปดูของร้านไมกี้ของทางจีนโดยตรงเลยนะครับคือผมบอกเลยนะว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่ว่าอนาคตนะครับก็จะมีเลนส์ให้เลือกใช้มากขึ้นนะในกล้องตระกูล R นะครับคือผมไม่รู้ว่ามันถูกลิขสิทธิ์อะไรแบบ 100% หรือเปล่านะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตนะว่ามันจะโดนอะไรไหมนะครับแต่ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ว่ามีเลนส์ออกมาแล้วนะส่วนตัวผมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะสนใจตัว 85f 1.4 ตัว Mark II มากนะครับและเมื่อกี้นี้ที่ผมไปกดดูนะครับคือมันเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วนะครับในร้านเทพกัจเจ็ตนะครับในราคามัน 20,000 นะครับกดคนลดเนี่ยเหลือมัน 17,000 นะครับถือว่าเป็นราคาที่ดีนะในเลน 85f 1.4 นะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ700 กว่ากรัมนะคือยังไม่มีใครมารีวิวตัว EFR เลยนะมีแต่คนไปรีวิวพวกตัว E Mouse L Mouse กับ Z Mouse นะครับคือของ EFR เนี่ยมันเพิ่งมาตอนหลังนะคือเพิ่งมาไม่นานนี่เองนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสประมาณนึงนะคือผมเห็นคนในกลุ่มอ่ะมันลงกันแล้วผมก็เลยลองไปดูนะว่าเอ้ยมันมาจริงเหรอแล้วผมไปดูมันมาจริงครับแล้วพอดีเนี่ยผมเพิ่งไปซื้อนี่ Sigma Art 1.4 มานะครับคือระยะ50เนี่ยผมปิดแล้วผมไม่ต้องการตัวอื่นแล้วนะแต่สำหรับใครที่แบบอยากจะหาพวกระยะ50นะก็ลองไปดูตัว55ตัวที่เป็น 1.8 ได้นะของ EFR นะครับเป็น Vistilent นะครับถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอย่างนึงนะครับตัว 35f2 เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณสัก 7-8 พันในการกดค้นลดแล้วนะครับถือว่าราคาไม่ได้แรงมากนะหรืออาจจะราคาถูกกว่านั้นด้วยนะครับถ้าไปกดในร้านนอกนะครับที่เป็นประกันนอกนะครับอาจจะถูกลงมาอีกนะครับ85 1.8ราคาก็ค่อนข้างดีด้วยแล้วผมเห็นนะครับว่ามันเป็นเลนที่มีเวเทอร์ซิลด้วยนะมันจะเป็นซิลสีแดงนะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะที่ใครจะซื้อเลนในราคาที่ไม่ได้สูงมากแล้วก็ยังกันน้ำกันฝุ่นเลยนะครับคือไอ้เวเทอร์ซิลนะครับมันไม่ได้กันแค่ละอองน้ำนะครับคือมันจะกันพวกละอองฝุ่นที่ว่ามันจะเข้าไปในตัวเลนด้วยนะครับคือเลนที่มีเวเทอร์ซิลเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากนะครับมันตอบโจทย์ผมมากนะคือเวลาผมไปถ่ายงานเนี่ยบางทีผมไปถ่ายงานตามสวนแต่งานตามงานประกวดบอนไซเนี่ยมันอาจจะมีฝุ่นอะไรพวกนี้เข้ามาได้นะคือเลนบางตัวผมที่มันไม่ได้มีเวเทอร์ซิลนะครับพอผมใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะมีฝุ่นเข้าไปสะสมในตัวเลนบ้างนะครับแต่ถ้ามีเวเทอร์ซิลเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่เลนตัวที่น่าสนใจสำหรับผมนะคือ 85 1.4 นะครับ EFR นะครับคือมีคนมารีวิวแบบเป็นภาพนิ่งนะบอกว่าเลนมันดีคมสวยแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาแบบเป็นคลิปนะแบบให้ผมไปนั่งดูได้ว่าเฮ้ยมันเกาะขนาดนี้มันตามจิกขนาดไหนนะเวลาการโฟกัสเนี่ยมันจะหล่อนเหมือนตัว Mikey 85 1.8 ที่ผมเคยรีวิวไหมนะครับตัว 1.4 เนี่ยมันเป็นตัวอัปเกรดขึ้นมานะครับส่วน 1.4 เนี่ยมันจะมีตัว Mark II ด้วยตัว Mark II ก็จะอัปเกรดจากตัว Mark แรกขึ้นมาอีกนะผมไปหาข้อมูลมาคือมันจะอัปเกรดเรื่องระบบโฟกัสนะครับแล้วตัว EFR เนี่ยมันก็ดันหลุดเข้ามาด้วยนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย Canon เขาจะปิดหรือเขาจะไปทำอะไรไหมนะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตนะครับแต่สำหรับใครที่จะหาเลนส์ในราคาคุ้มค่านะครับVistilent EFR ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีครับคือการต่อเมาส์ตรงนะครับมันไม่ได้มีดีแค่ว่าเราได้ใช้เลนจากเมาส์ตรงๆเลยนะครับคือมันจะประหยัดน้ำหนักของเราไปด้วยนะครับคือน้ำหนักเนี่ยมันก็จะหายไปอย่างถ้าใครที่ใช้อะแดปเตอร์ในการถ่ายนะครับใช้อะแดปเตอร์เนี่ยอะแดปเตอร์กับเลนถ้าเป็นเลน DSLR เนี่ยแน่นอนครับมันจะมีความหนักอยู่ประมาณนึงนะพอมาต่ออะแดปเตอร์แล้วพอไปต่อเข้าเลนมันก็จะมีความหนักอยู่ประมาณนึงนะครับส่วนถ้าเป็นเลนที่มันต่อตรงเข้าไปเลยนะครับคือผมรู้สึกว่าเลนมิเนอร์เลสยุคใหม่ๆนะครับมันทำเลนเนี่ยออกมาตัวที่มันเล็กลงน้ำหนักก็เบาลงนะครับพกพาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับและคุณภาพดีกว่าเลนยุคเก่าด้วยนะครับในเลนบางตัวนะครับมันทำออกแบบมาว่าเล็กลงแต่คุณภาพดีกว่าเดิมนะครับซึ่งในอนาคตนะเดี๋ยวเราต้องรอดูนะว่า Sigma Tamron เนี่ยเขาจะปล่อยเลนออกมาอีกช่วงไหนนะครับส่วนแซมอย่างที่เขาเคยออกไปเนี่ยคือเอาจริงๆเนี่ยผมว่าเขาสามารถทำได้แต่ว่ามันก็ยังติดลิขสิทธิ์อยู่นะครับถึงแม้ว่าใน Canon Rumor นะครับ Canon จะมาบอกว่าการทำเลน RF เนี่ยมันยากสำหรับ Sigma ยังไม่มีทรัพยากรมากเพียงพอที่จะไปค้นคว้าวิจัยการทำเลน RF คือ Canon ไม่ได้ห้ามแต่ Sigma ยังไม่มีความสามารถที่จะไปทำได้นะครับคือข่าวนี้นะคุณก็สามารถไปอ่านได้ใน Canon Rumor นะครับ
มันก็เป็นข่าวที่อ่านแล้วมันจะมีความทะแม่งนิดนึงนะครับแต่ว่าไมกี้หรือวิซิเลนนะครับก็ออกมาแล้วนะครับกับ EFR นะครับสามารถต่อเมาส์ Canon ได้โดยตรงเลยนะครับแต่แน่นอนนะครับคุณซื้อเลนส์ที่มันไม่ใช่เลนส์ค่ายนะครับอย่างหนึ่งที่ผมเคยเจอเลยก็คือมันทำงานกับตัวกล้องเนี่ยส่วนมากมันทำงานได้ค่อนข้างดีแต่มันไม่ได้เต็มระบบแบบ 100% นะครับคือเรื่องการโฟกัสอะไรพวกนี้มันก็ดีในแบบฉบับของเลนส์นอกค่ายนะครับแต่ถ้าจะใช้ฟังก์ชันทุกอย่างของทาง Canon นะครับยังไงคุณก็ต้องซื้อเลนส์ Canon แล้วก็เป็นเมาส์ตรงของ Canon นะครับมันก็ยังดีที่สุดนะครับอย่างเช่นการถ่ายโหมดวิดีโอนะที่สามารถถ่าย AV 1/8 ได้เนี่ยที่แบบว่าเราสามารถควบคุมแสงนะครับแบบว่าแสงแบบไปทีละ 1-8 สต็อปนะคือการถ่ายวิดีโอที่ว่าเราจะสามารถปรับแสงได้แบบสมูทนะครับใน AV 1/8 เนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับทั้งในเลนส์ Third Party ที่ผมเคยใช้ที่เป็นเมาส์ตรงของทาง Canon นะครับหรือเลนส์ที่ต่ออะแดปเตอร์เนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้ได้นะมันจะต้องใช้เลนส์ Canon RF แท้ๆนะมันถึงจะใช้ได้นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับไว้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องฟังก์ชันอื่นๆนะผมว่าก็อาจจะมีการโดนปรับโดนกักไว้บ้างนะครับตามค่ายนั้นๆนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปวิเคราะห์ไปเมื่อนานมาแล้วนะครับเรื่องเลนส์ Third Party นะคุณสามารถไปดูรายละเอียดแบบเจาะลึกได้ที่คลิปนั้นนะครับผมจะขอไม่อธิบายซ้ำนะครับก็โดยรวมครับถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างดีมากสำหรับผมนะคือผมบอกตามตรงนะครับตัวผมนะครับมันมีความคิดหนึ่งนะที่อยากจะย้ายจาก Canon นะครับไปซื้อ Sony เพิ่มแล้วก็ซื้อเลนส์นอกค่ายของ Sony มาใช้นะครับพอทางวิซิเลนเนี่ยออกมาอย่างนี้ปุ๊บมันทำให้ผมหยุดชะงักนะที่แบบว่าจะไปซื้อกล้องค่าย Sony มาใช้นะก็เลยกลายว่าจากที่วางแผนจะซื้อกลายเป็นว่ายังไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวรอดู Canon ไปก่อนนะครับอันนี้นะครับเป็นเว็บของทางร้านเทพกัดเจ็ตนะครับก็มาดูเลนส์เมาส์ EFR เพิ่มเติมนะครับตอนแรกผมคิดว่ามีแค่ไม่กี่ตัวที่ผมแนะนำไปในตอนต้นคลิปนะครับแต่พอดีผมลองเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับปรากฏว่าเฮ้ยมันมีอีกหลายตัวเลยนะเนี่ยวิซิเลนนะครับเนี่ยจากที่เขาให้ดูเนี่ยมีทั้งหมด12ตัวเลยนะครับก็มีเป็น 561.7 for IPS-C EOS R7 ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็มี 55 1.4 เป็นของ APS-C นะครับ 7,900 331.4 แล้วก็มีนี่ครับตัวที่ผมแนะนำไปนะคือ 851.4 ตัว Mark II นะครับนี่ราคา 19,900 นะครับ for EOS R นะครับ Vigilant Pro 851.8 นะครับ 1,900 แล้วก็มีตัว Pro ที่เป็น 551.8 ด้วยนะประมาณ 1,900 นะครับแล้วก็มี Pro อีกระยะ 35 35 50 85 มีหมดแต่ 50 เป็น 55 นะครับราคาก็ตามนี้นะครับเนี่ย35จะแพงกว่าชาวบ้านเขา 2,000 แล้วก็มี 851.4 อันนี้เป็นตัวมาร์กแรกนะเดี๋ยวเข้าไปดูนะเป็นตัวมาร์กแรกนะครับราคาถูกกว่า 3,000 คือถ้าราคาถูกกว่า 3,000 จากตัวมาร์ก2ซื้อตัวมาร์ก2ใช้ดีกว่านะแต่นี่มันเป็นภาพของ24นะเขาน่าจะลงภาพผิดนะครับเนี่ยแต่นี่นะ85ตัวแรกนะครับอันนี้85ตัว2คือถ้าราคาต่างกัน 3,000 ซื้อตัวนี้เถอะนะเห็นว่าการโฟกัสอะไรดีขึ้นอัปเกรดขึ้นนะครับต่อไปครับมีตัวนี้ด้วยครับ24 1.4 ตัวนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะไม่เห็นว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยอาจจะเป็นระยะที่ไม่ค่อยยอดนิยมด้วยนะครับ24 1.4 นะครับ for EFR mouse นะครับมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัว85 1.8 ตัว Mark II ตัวนี้น่าจะเป็นตัวอัปเกรดจากตัวไมกี้ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อนานแล้วตัวนั้นเลน 5-6,000 เองนะนี่ก็มีนะครับราคาก็ 8-9,000 ราคาไม่สูงนะ50 1.8 ครับตัวเริ่มต้นเลย 5,900 นะครับ for EFR mouse นะครับอันนี้ราคาชนกับเลนค่ายตอนกดคนลดก็รวมๆแล้วถูกกว่าถ้าราคามันนี้ก็เลนค่ายก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะในมุมของผมนะครับ 35 f2 full frame EFR mouse สำหรับ EOS R5 R6 35 f2 ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยมี Better Seal ด้วยนะนี่นะครับก็นี่ก็เป็นเลนส์เพิ่มเติมนะครับของ EFR mouse นะครับคือผมไม่รู้ว่าเขาทำออกมาแบบนี้มันจะโดน Canon เนี่ยโดนห้ามหรือเปล่านะแต่ว่ามันไม่ใช่ RF mouse ไงมัน EFR มันคือ RF แหละแต่ว่ามาเปลี่ยนชื่ออะไรกันก็เดี๋ยวเราต้องรอดู Canon นะว่าเขาจะแอคชั่นยังไงนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูข้อมูลเรื่องเลนส์ EFR นะผมจะแปะลิงก์ของทางร้านเทพกัจเจ็ตให้ทางด้านล่างคลิปนี้นะคุณสามารถกดเข้าไปดูกันได้ครับสำหรับเลนส์ที่ผมมาพูดถึงในคลิปนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะถ้าเกิดคุณกดเข้าไปแล้วของอยู่แบบว่ามันจะมีของอยู่นะคุณก็สามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับก็เป็นเลนส์ EFR โดยตรงนะคือผมจะคัดร้านเอาไว้นะมีทั้งร้านไทยและก็ร้านจีนครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในเรื่องเลนส์ Third Party ของทาง Canon ในอนาคตครับเดี๋ยวเรารอดูกันในอนาคตครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับหากผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไปด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ